รถไฟขบวนธรรมดาที่258นะครับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับจอดกลางทางนะครับก่อนถึงชุมทางหนองประดุกนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณนะครับก็จะสับเปลี่ยนทางเข้าทางหลักนะครับก่อนที่จะเข้าจอดชุมทางหนองประดุกบรรยากาศยามเย็นนะสำหรับข้างขบวนบรรยากาศข้างทางขบวน258นะครับจะสับเปลี่ยนเข้าทางหลักนะครับเปลี่ยนเข้าทางหลักแล้วครับก่อนที่จะเข้าจอดที่ชุมทางหนองประดุกนะครับขบวน258นะครับทำเวลาดีนะครับคาดว่าจะต้องจอดเพื่อรอเวลาออกนะครับที่ชุมทางหนองประดุกหลายนาทีครับทางหนองประดุกหลังใหม่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับแต่เห็นเขาบอกกันว่าหลังเดิมก็จะไม่มีการรื้อทิ้งนะครับเพราะว่าจะอนุรักษ์เอาไว้นี่นะครับเดี๋ยวจอดที่นี่ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ